ความเป็นหนึ่งเดียวกัน Let unity be visible ข amongst อให้ค you วามเป็นหนึ่งเดียวกันนั้น in every ปรากฏให้เห็น situation, ในรูป in ใน your ทุกๆส thoughts, ถานการณ์ words, ใน and ความคิด actions. คำพูดและการกระทำ Brahmin means one, บราหมินหมาย not ถึง 100,000, หนึ่ง but one. ไม่ใช่100,000,000แต่เป็นหนึ่ง This เดียว is called สิ่งนี้ unity. เรียกได้ว่า unity เอกตาค่ะ unity हर बात में, संकल्प में, बोल में, कर्म में भी सदा एक दो में यूनिटी दिखाई दे। ब्राह्मण माना ही एक, लाख नहीं एक, अनेक होते भी एक है। इसको कहा जाता है यूनिटी। Om Shanti.